ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้มิวก็ท้องได้สักพักแล้วเลยอยากมาเล่าให้ฟังว่า ใช่ ที่มาที่ไปทำไมเราคนนี้เราถึงทำ IVF IVF ค่ะ ก็คือคนเนี้ยเราเริ่มมาจากการที่เราค่อนข้างจะแพลนเรื่องแบบช่วงเวลาการมีลูกกันพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันทำแบบ IVF มันได้เวลาที่มันค่อนข้างจะแน่นอน เลือกได้เราเลือก เรา ได้ เลือกช่วงเวลาได้ ว่าเราอยาก อะไรอย่างเงี้ย ให้มารินห่างกับน้องกี่ปีอะไรเงี้ย อืม ซึ่งเราคิดว่าประมาณสัก2 ปีนิด อืม ๆกำลังดี ใช่ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเก็บเป็น IVF รอบนี้นะครับ คือตอนแรกอะโมอะกังวลนิดนึงเหมือนกันนะในการเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโมก็จะได้ยินคนพูดกันแบบเยอะมากว่ามันจะต้องแบบว่าจิ้มเข็มเขาเรียกอะไรเหมือนฉีดเข็มเข้าไปที่พุงของตัวเองทุกวันในระยะเวลาแบบอาทิตย์2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมลเองอะโมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะที่โมแบบกลัวเพราะว่าแบบมันต้องจิ้มเข้าไปในพุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะทำแบบ IVF เราก็ต้องผ่านกระบวนการนี้ก็โอเคเราก็ลองดูแบบเปิดใจดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณหมอก็สอนเรื่องการแบบเอาเข็มจิ้มซึ่งปรากฏว่าไม่ยากเลย2-3 วันแรกอะคืออันเนี้ยมันจะต้องแบบจิ้มให้ตรงเวลาเดิมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกเราก็ไม่กล้าจิ้มเองก็ให้พี่เซนเป็นคนจิ้มแต่พอแบบสักวันที่3วันที่4เราก็รู้สึกมันก็ไม่ยากนี่นะ ก็เลยลองทำเองง่ายมากเลยก็แบบแค่แบบจิ้มเข้าไปในแบบท้องตัวเองเลยเขาก็จะแบบมันให้บีบตรงท้องมันแล้วก็จิ้มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยต้องฉีดเข้าพุง ทุกวัน7 วัน ใช่ค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ ข้างในจะเป็นไส้แบบนี้ เราก็จะถอดตรงนี้ออกนะคะ ใส่ไส้เข้าไปข้างในปากกา หลังจากนั้นเราจะเซตโดสยาที่เราต้องฉีดนะคะ หันสกอร์เข้าที่ตัวเองนะคะ หมุนตูดปากกาลง จนกว่าจะเห็นลูกศรชี้ไปที่เลข 250 นะคะนี่นะคะ นี่คืออะไรกัน อันนี้เป็นตั้งโดสยาค่ะ ตัวนี้ครอบไว้เรียบร้อย ผมฉีด พร้อมฉีดเราก็จะพอเราเตรียมยาเรียบร้อยเราก็จะมาเตรียมบริเวณที่ฉีดด้วยการเช็ดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดตรงบริเวณที่ฉีดเดี๋ยววันนี้ จิ้มให้ก่อน จิ้มให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เล่นเพราะเรามีของเล่นมาให้เล่นด้วย อันนี้จะมีการโชว์พุงนิดหน่อยเหรอ คุ้มค่าไหมเอ่ยเพราะว่าฉีดตรงบริเวณหน้าท้องตำแหน่งที่ฉีดก็จะใต้สะดือค่ะซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่สามารถฉีดได้ เราจะกากบาททับสะดือแล้วก็ชี้เป็นลูกศรเฉียงๆตัวเนี้ยฉีดได้ เราก็มาถึงช่วงวันเก็บแล้ววันเก็บนี่คือแบบง่ายยิ่งกว่าง่ายอีกอะแล้วก็เข้าไปในห้องเก็บไข่แล้วเขาก็ฉีดยาหนูก็คือหลับ มิวก็ตื่นมาอีกทีก็ ตื่นมาอีกทีก็คือเสร็จแล้ว แล้วโมก็ไปไหนต่อไหนได้แล้วแบบเหมือนเขาให้นอนพักผ่อนสัก1-2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกเจ็บหรือมันไม่รู้สึกอะไรเลยระหว่างที่แบบเก็บไข่อะค่ะเพราะว่าเราหลับอยู่แล้วตื่นมามันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นมันจะรู้สึกเหมือนแบบปวดประจำเดือนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณหมอเขาเก็บไข่เสร็จเขาก็จะต้องเอาสเปิร์มของฝั่งผู้ชายไปผสมเพื่อเพาะและดูคุณภาพของตัวอ่อนเขาก็จะดูการพัฒนาของการแตกการผสมการแตกตัวของเซลล์ การดีเวลลอปของเซลล์ว่าตัวไหนแข็งแรงสมบูรณ์ตัวไหนแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดหมอก็จะคัดมาว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่เป็นเกรดดิ้งว่าเกรด A B C อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เขาก็จะมีวัดเกรดของเขา ที่นี่เหมือนไม่ได้เกรด A B C นะเขาให้เป็นสกอร์ให้เป็นแต้มเป็นคะแนนว่าคะแนนเท่าไหร่ตื่นแล้วเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจำได้ว่าขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงแล้วเขาก็เสียบไอ้นี่สายน้ำเกลือใช่ไหมแล้วหลับไปตอนไหนก็คือไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้เลย ตื่นมาอีกทีก็คือมาอยู่ที่ห้องนี้แล้วเพราะมีสามีนั่งอยู่ข้างๆ ผมก็ไปเก็บสเปิร์มของผู้ชาย แล้วก็ไปซื้อของมาให้มิวทานแล้วก็ขึ้นมารอมิว ใช่แล้วนี่คืออาหารเยี่ยมคนเพิ่งพักฟื้นคือเบ เบ เกิ เกิ ล ล อาหารเยี่ยมคนเพิ่งฟื้นของสามี แถวนี้มันไม่มีอ่ะนี่เรายังไม่รู้เลยนะว่าเสียบไข่ได้กี่ฟองแต่ originally อ่ะมิวที่ตรวจไปอ่ะหมอเขาบอกว่าไข่เยอะไข่ตั้ง40 ฟอง พอเก็บจริงๆแล้วหมอก็บอกว่ามันอาจจะเยอะขึ้นหรือน้อยลงก็ได้ อ๋อมีเยอะขึ้นด้วยเหรอ ใช่ค่ะมันก็อาจจะมีบางฟองที่ตอนอัลตราซาวด์อ่ะมันไม่เห็นหรือมันอาจจะน้อยลงก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีไข่บางฟองที่มันตกไประหว่างทางแล้วเขาก็จะเอาไข่ไปผสมกับสเปิร์มของผู้ชายแล้วก็เพาะออกมา อาการตอนนี้ของหนูก็คือมันก็ยังแบบเพลียๆง่วงๆอยู่ แล้วก็จะรู้สึกปวดท้องเล็กน้อยเหมือนเวลาปวดประจำเดือนอย่างเงี้ยเพราะเหมือนเดิมมันมีไข่อยู่ในนี้แล้วมันถูกนำออกไป
ช่วงที่เราฉีดฮอร์โมนมันก็จะมีแบบพุงป่องนิดนึงแต่ก็คือยังไปงานได้อยู่เมื่อวันก่อนก็ยังแบบไปงานใส่ชุดราตรีได้ไม่มีใครจับผิด ว่าแบบท้องป่องอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็เข้าไปปรึกษาคุณหมออีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะต้องมีการเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนว่าวันไหนเป็นวันที่เราจะตกไข่เพราะมันเหมือนเขาจะเอารอบตามธรรมชาติค่ะของการมีประจำเดือนของเราเลยอะเพื่อจะฝังไข่เข้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะต้องไปหาคุณหมอโดนเจาะเลือดบ่อยหน่อยดูว่าฮอร์โมนวันนี้แหละได้แล้วเขาก็จะแบบกะให้ว่าน่าจะสัก2 วันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไรนะครับ เวลาโดนเจาะเนี่ยก็มองสู้ จริงป่ะพยาบาลมือเบาไหมครับ โดนเจาะแล้วเขาบอกว่าก่อนฝังตัวอ่อนเนี่ยก็น่าจะโดนเจาะอีกสัก 3-4 ครั้งหลังจากโปรเซสการตั้งครรภ์ก็น่าจะโดนอีกสัก3 ครั้ง 7 ครั้ง แต่ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ก็นิดหน่อย ก็นึกถึงมารินตอนโดนเข็มจิ้มก้นเลยอ่ะสงสาร ทำมาด้วยวัคซีน แล้วความแบบเด็กก็จะแบบดิ้นตลอดเวลาแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยสงสารนะวันมารินโดนจิ้มไป2 เข็มไปมารินมารินไปพบคุณหมอไปสวัสดีคุณหมอเลยค่ะ คุณหมอวิวัฒน์หมอวิวัฒน์นี่เป็นคนแรกที่เห็นมารินเลยนะ แล้วตอนนั้นแบบเป็นช่วงโควิดเนอะแล้วเราก็ ใช่ มาหาที่นี่ต่อเราไม่กล้าไปโรงพยาบาลใหญ่ๆไงคุณพามาก มารินแม่เมาส์เรื่องผมมารินอยู่ห้องน้ำ สวัสดีคุณหมอค่ะนี่คุณหมอวิวัฒน์ สวัสดีค่ะ คุณหมอวิวัฒน์นี่เห็นมารินก่อนใครเลยนะ ตกใจโอ้คุณหมอวิวัฒน์นี่เจอมารินคนแรกเลยตั้งแต่ไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะคุณหมอแต่ก็คือเพิ่งติดเลยอะ จำได้ยังไม่มีตัวแซวตัดผมไปบ้างหรือยัง เป็นเหม่งน้อยอะ น้อยอยู่เลย จะมีน้องแล้วนะ จะมีน้องแล้วนะ พันมีน้องแล้วนะมารินนะ คือทำนะ ยิ้มหวานให้หน่อยได้ไหมยิ้มหวานให้คุณหมอหน่อยได้ไหมครับส่งสายตาปิ๊งปิ๊งส่องไฟอ่ะลูกไปมานี่ค่ะ ไปกันแล้วค่ะมารินป๊าป๊าไปแล้วนะป๊าป๊าไปแล้วนะมารินไม่ไปป๊าป๊าไปแล้วนะ คุณหมอบอกว่าอยากฉีดยาตัวหนึ่งให้ชื่อ SCG แต่มันเป็นยาเพื่อไปเตรียมความพร้อมผนังมดลูก ให้มีความพร้อมในการเกาะตัวมากขึ้น ซึ่งฉีดไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรวันนั้นก็กลับบ้านปกติ ใช่เพราะมันเหมือนง่ายมากเลยครับเพราะก็แค่เอาตัวอ่อนไปวางบนมดลูกแค่นั้นเอง เพราะว่าจะมีหน้าจอให้ดู ใช่แล้วก็เปิดเป็นแลบที่เอาตัวอ่อนออกมาแล้วก็ผ่านทางช่องมาแล้วคุณหมอก็บรรจุบนหลอดตัวอ่อนแล้วก็ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปก็ย้ายไปนอนห้องพักผ่อนสักแบบ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวอ่อนแบบเหมือนเราต้องอยู่นิ่งๆก่อนให้แบบว่าตัวอ่อนอยู่ติดกับ ผนังมดลูก ผนังมดลูก หลังจากนั้นเราก็จะไปคอยตรวจเลือดบ้าง เพื่อดูพัฒนาการของการเกาะตัวของตัวอ่อนที่ผนังมดลูก ซึ่งตามสเต็ปก็ดีหมด มันก็จะมีช่วงใกล้ๆหน่อยนึงที่ฮอร์โม ฮอร์โมนไม่ขึ้น ครั้งแรกที่สองครั้งแรกที่ตรวจฮอร์โมนนะครับเหมือนฮอร์โมนมิวเขามันเหมือนกราฟมันอาจจะทรงนี้ของมิวเขาเหมือนไต่ช้า แต่พอไต่ปุ๊บก็ขึ้นมาตามมาตรฐาน ซึ่งตอนนั้นก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแต่ก็แค่เราก็ แอบลุ้นนิดนึง นิดหน่อย แต่อันเนี้ยต้องขออนุญาตชมทางทีมการทำงานของทางเซฟมากเลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีไลน์กลุ่มแยกเฉพาะคอยตอบคำถามเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยอะทุกครั้งที่ไปก็จะมาดูแลใกล้ชิดคอยสอบถามทุกอย่าง อันนี้ก็ต้องขออนุญาตชมทำให้ process ในการทำ IVF ของเรา มั แบบ นง่ายแล้วมัน มาก ราบรื่นมากๆเลยอะไรเงี้ย วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่มิวเข้ามาพบตรวจเลือดกับคุณหมอนะครับก่อนที่อีก 2 วันเนี่ยมิวจะย้ายตัวอ่อนเข้าไปครั้งแรกแล้ววันนี้คุณหมอเขาก็นัดมิวเข้ามาตรวจส
ซึ่งก็พร้อมสมบูรณ์ดี แต่คุณหมอเขาแนะนำว่าเขาอยากฉีดยาตัวหนึ่งชื่อ SCG ให้ ซึ่งเป็นยาที่จะช่วยบำรุงมดลูกให้มีความพร้อมสมบูรณ์ในอีก 2 วันข้างหน้าแอบตื่นเต้นเหมือนกันเมื่อกี้แอบเห็นรูปเซลล์ลูกแล้วครับตัวจริงทะดา คือชุดสำหรับการทำอะไร เขาบอกว่าเป็นการฉีดยาชื่อ SCG เข้าไป SGC หรือ SCG สักอย่างเดี๋ยวขอคอนเฟิร์มครับแต่ว่าเป็นการฉีดไปเพื่อบำรุงมดลูกให้พร้อมในอีก 2 วัน เพราะว่าอีก2 วันเราจะต้องใส่ตัวอ่อนไม่ใช่แค่ดูนะคะดูชุดพิเศษค่ะ หายไปแล้ว เหรอให้ดูอีกที ก็วันนี้ก็เป็นวันที่มือจะต้องไปใส่ไข่ด้วยซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาคุณหมอแล้วตื่นเต้นเราไหว้พระมาแล้วเรียบร้อย ขอให้รู้ล่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่างนะคะรอมาอัปเดตนะคะความดันก่อนใช้เวลาในการใส่ไข่แค่แบบสัก15 นาทีเสร็จพักผ่อน1 ชั่วโมงกลับบ้านปกติมากตื่นเต้น สู้ ตอนนี้เราก็แบบตื่นเต้นรอเจอเบบีแล้วครับ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็โอเคผ่านกระบวนการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือเหมือนไปอัลตราซาวด์เหมือนคุณแม่ตั้งครรภ์ปกติ ก็คือไปแบบตรวจเช็คท้องดูไปอัลตราซาวด์ดู พั แบ ฒ บ นาการความสมบูรณ์ ใช่ นิ้วมื ก็ อ ปกติละก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าพอมีลูก2 คนแล้วอะความวุ่นวายจะเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน แล้วเราช่วงนี้เราก็เหมือนแบบพูดกับมารินตลอดแหละว่าเรามีเบบีอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เขาคอยแบบมาพูดคุยมา มา เล่ เล่ น น กั กั บบ เบ มา บี ริน อะไรอย่า ซึ่ง งเงี้ย อันเนี้ยเราก็กังวลนิดหน่อย แต่ว่าไม่มากนะครับเพราะว่าโซฟามารินเขาก็น่ารักกับน้องอะเอ็นดูน้องดีดูแบบใส่ใจน้องดีแต่ก็จริงๆนะครับคือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรในการเลี้ยงพี่น้องที่อายุไล่ๆกันแล้วไม่ให้อิจฉากันหรือไม่ให้แบบ ให้เขารักกัน อึดอั น่ะ ดอะใช่ เราก็คิดว่าสำคัญ เจเจอยู่นี่นะคะ จุ๊บน้องตรงนี้ทีนึง นี่น้องอยู่ในนี้มัน น้องอยู่ในนั้น จุ๊บทีนึง จุ๊บหน่อย กอดโอ้ยน้องโกรนไหมคะ กลด้วยเหรอมารินได้ยินเสียงเหรอกลยังไงลูก วันนี้มิวจะลองไปตรวจท้องดูครับว่าได้ยินเสียงหัวใจลูกหรือยัง ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันที่คุณหมอนัดเพื่อไปฟังเสียงหัวใจแล้ววันเร็วมากเลย ก็คือเท่ากับว่าตอนนี้มิว6 วีคแล้วอะงงมากมันเหมือนแบบมิวรู้สึกเหมือนมิวเพิ่งใส่ตัวอ่อนเข้าไปเองเนาะวันนี้เราก็เลยถึงเวลาที่เราจะต้องไปตรวจฟังเสียงหัวใจครั้ง ไป แร ลอก งดูฟังเสียงหัวใจ ตื่นเต้นครั้งที่แล้วที่ไปตรวจเสียงหัวใจมารินครั้งแรกอะครั้งแรกก็ยังไม่ได้ยินเสียงหัวใจหน่อยอีก ไปลุ้นกันนะครับ จะไปลุ้นกันค่ะ ได้ยินเสียงหัวใจแล้วตอนแรกเขาเหมือนเป็นแบบเขายังไม่ได้เปิดเสียงหัวใจไงเขาก็ซาวก็เป็นแบบเราเห็นเป็นถุงกลมๆใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าเราเห็นว่ามีกลมๆเล็กๆอยู่ข้างในซ้อนอีกทีหนึ่งแหละแต่ว่าตอนแรกคุณหมอยังไม่ได้เปิดเสียงก็เลยแบบลุ้นว่าจะได้ยินเสียงหัวใจไหมทำไมยังไม่มีเสียงนะแต่ก็โอเคพอคุณหมอเปิดเสียงก็คือได้ยินเสียงหัวใจแล้วโอ้ยเพิ่งรู้สึกว่าท้องจริงๆก็คือเมื่อกี้แหละตอนที่ได้ยินเสียง มาเล่าให้ฟังประมาณนี้เผื่อใครที่แบบว่าสนใจอยากจะทำเรื่องแบบ IVF อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ไม่ยาก ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ ใช่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพราะว่าพอมาทำปุ๊บอะก็คือพวกเพื่อนหรืออะไรหลายๆคนรอบข้างอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอยากจะรู้แล้วก็อยากจะแบบศึกษาว่ามันเป็นยังไงเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นนี้มีลูกช้าคนสมัยนี้ค่อนข้างจะแบบให้ความสนใจเรื่องนี้กันมากพอสมควรนะอย่างพวกเพื่อนอยู่เนี่ยก็แบบทยอยกันไปเก็บไข่ไปแล้วอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เคส by เคสนะครับ แล้วก็ลองปรึกษาคุณหมอดูก่อน ใช่ วันนี้เราก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ให้ฟังค่ะ ก็
ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณนะ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าแสดงความยินดีกับพวกเรามากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ